หมู่บ้านโคกหนองไทรทุกคนต้องซื่อสัตย์ห้ามโกหกนี่คือคำสั่งเด็ดขาดของผู้ใหญ่บุญผาดที่ทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความกดดันจนกระทั่งวันหนึ่งผู้ช่วยดำได้นำนกแก้ววิเศษมาปรากฏตัวกลางศาลาต่อหน้าชาวบ้านนับร้อยแต่นกตัวนี้มีเรดาร์จับผิดเพราะมันจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นงานนี้ความลับของชาวบ้านและตัวผู้ใหญ่เองจะถูกปิดเงียบหรือถูกเปิดเผยกลางวงประชุมลองไปฟังด้วยกันครับณหมู่บ้านโคกหนองไทรในยามเช้าตรู่ที่มีม่านหมอกสีขาวจางๆลอยปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่บรรยากาศโดยรอบช่างดูเงียบสงบและร่มรื่นเสียงนกร้องประสานกับใบไม้ไหวเบาๆชวนให้รู้สึกผ่อนคลายยิ่งนักแต่ทว่าความเงียบสงบอันแสนงดงามนี้มักจะถูกทำลายลงในเวลาเดิมของทุกวันด้วยเสียงตามสายอันทรงพลังและดังกึกก้องกังวานเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครอื่นแต่เป็นเสียงของผู้ใหญ่บุญผาดผู้นำแห่งบ้านโคกหนองไทรชายวัยกลางคนผู้มีหนวดสีดำกระดิกได้และมีท่าทางขึงขังน่าเกรงขามอยู่ตลอดเวลาผู้ใหญ่กำลังประกาศผ่านไมโครโฟนเพื่อย้ำเตือนกฎเหล็กประจำหมู่บ้านด้วยน้ำเสียงดุดันว่าประกาศขอให้ลูกบ้านโคกหนองไทรทุกคนจงจำให้ขึ้นใจกฎข้อแรกของหมู่บ้านเราคือทุกคนต้องซื่อสัตย์ห้ามโกหกห้ามมีเรื่องปิดบังหลอกกันเด็ดขาดผู้ใหญ่บุญผาดนั้นขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเป็นคนเจ้าระเบียบขั้นสุดแกมักจะสวมชุดสีกากีที่รีดมาจนเรียบเดินเอามือพลายหลังออกตรวจตราชาวบ้านตามซอกซอยในทุกวันคอยสอดส่องพฤติกรรมลูกบ้านอย่างเข้มงวดหากจับได้ว่าใครทำผิดกฎแม้แต่เรื่องเล็กน้อยแกจะไม่รอช้ารีบจับคนผิดมาประจานผ่านไมค์กระจายเสียงให้ได้อับอายกันทั่วหน้าด้วยความเด็ดขาดนี้เองทำให้ชาวบ้านต่างพากันระแวงและเกรงกลัวบารมีเป็นอย่างมากทุกคนจึงพยายามสร้างภาพสวมหน้ากากเข้าหากันทำตัวเป็นคนดีเลิศทุกครั้งเมื่ออยู่ต่อหน้าแกเพื่อเอาตัวรอดจากเสียงตามสายมหาภัยจนกระทั่งวันหนึ่งผู้ใหญ่บุญผาดเกิดไอเดียสุดบันเจิดขึ้นมาแกนึกอยากจะได้สัญลักษณ์อะไรสักอย่างมาประดับบารมีที่ศาลาประชาคมเพื่อประกาศศักดาให้คนจากหมู่บ้านอื่นและตำบลใกล้เคียงได้ล่วงรู้ว่าโคกหนองไทรแห่งนี้คือดินแดนแห่งคนจริงที่เชิดชูความสัตย์จริงเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อคิดได้ดังนั้นผู้ใหญ่จึงรีบสั่งให้คนไปตามตัวผู้ช่วยดำลูกน้องคนสนิทรูปร่างผอมบางราวกุ้งแห้งแต่กลับมีเส้นผมบนหัวที่ดกดำผิดธรรมชาติและดูหนาจนเกินพอดีให้รีบวิ่งหน้าตั้งเข้ามาพบแกที่บ้านเป็นการด่วนที่สุดทันทีที่ผู้ช่วยดำมาถึงผู้ใหญ่ก็ออกคำสั่งเด็ดขาดไอ้ดำเอ็งจงเดินทางเข้าเมืองไปเดี๋ยวนี้ไปเสาะแสวงหาสัตว์เลี้ยงที่เป็นตัวแทนและสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ที่สุดสัตว์ที่ไม่รู้จักการโกหกเอามาให้ข้าจงได้ภายในวันนี้หากเอ็งหามาไม่ได้เตรียมตัวโดนปลดออกจากการเป็นผู้ช่วยของข้าไปได้เลยผู้ช่วยดำรับคำสั่งด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดลงในพริบตาเขารีบก้าวเท้าออกจากบ้านของผู้ใหญ่ด้วยความกดดันอันมหาศาลเหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มหน้าผากและไหลย้อยลงมาตามใบหน้าขณะที่สองเท้าก้าวเดินอย่างเร่งรีบในหัวก็เริ่มประมวลผลอย่างหนักหน่วงว่าจะต้องไปตามหาสัตว์หน้าตาแบบไหนกันที่มันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ตรงตามที่เจ้านายต้องการอย่างที่สุดแต่เวลาไม่คอยท่าผู้ช่วยดำสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตัดสินใจมุ่งหน้าตรงไปยังตลาดมืดท้ายเมืองอย่างเร่งรีบเพื่อไปทำงานที่สำคัญที่สุดให้ผู้ใหญ่บ้านโคกหนองไทรได้ภูมิใจแสงแดดยามบ่ายส่องกระทบแผงลอยเก่าๆภายในตลาดมืดท้ายเมืองบรรยากาศเต็มไปด้วยฝุ่นควันและกลิ่นอายของความลึกลับผู้ช่วยดำเดินลากขาแทบหมดแรงเขากำลังจะถอดใจยอมแพ้และเตรียมตัวรับสภาพการถูกปลดแต่ในจังหวะที่กำลังจะหันหลังกลับนั่นเองสายตาก็พลันไปสะดุดเข้ากับชายชราแปลกหน้าคนหนึ่งชายผู้นี้แต่งตัวด้วยชุดผ้าคลุมยาวสีหม่นๆดูส่อมซ่อและลึกลับ
แก่กำลังนั่งเอนหลังฮัมเพลงในลำคออย่างอารมณ์ดีอยู่บริเวณร้านซึ่งรายล้อมไปด้วยกรงนกนับ10ที่แขวนเรียงรายอยู่พ่อค้าชราเห็นสีหน้าอมทุกข์และแววตาสิ้นหวังของผู้ช่วยดำจึงค่อยๆยกมือเหี่ยวย่นกวักเรียกให้เข้าไปหาก่อนจะเสนอขายสินค้าชิ้นเอกนั่นก็คือนกแก้วสีรุ้งตัวหนึ่งที่มีขนเงางามสลับสีสวยงามแปลกตาพ่อค้าชราอ้างสรรพคุณเสียงดังฟังชัดว่านกตัวนี้คือของวิเศษจากป่าหิมพานต์มันถูกสาปให้สามารถพูดได้เพียงแค่มันจ้องมองหน้ามนุษย์คนใดสิ่งที่มันจะเปล่งเสียงพูดออกมามีเพียงความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในใจของคนผู้นั้นไม่มีใครหลอกลวงมันได้ทันทีที่ได้ยินสรรพคุณผู้ช่วยดำก็ตาลุกวาวเป็นประกายเขามองเห็นหนทางสว่างที่จะกอบกู้ตำแหน่งชายหนุ่มไม่รอช้ารีบล้วงมือควักเงินเก็บก้อนสุดท้ายในกระเป๋าออกมาจนหมดเกลี้ยงแล้วยัดใส่มือพ่อค้าชราทันทีโดยไม่ทันได้ฉุกคิดหรือตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ถี่ถ้วนในสมองเขาคิดเพียงแค่ว่านกวิเศษตัวนี้นี่แหละคือผลงานชิ้นโบแดงระดับยอดเยี่ยมที่จะทำให้ผู้ใหญ่บุญผาดพึงพอใจและโปรดปรานตัวเขาไปตลอดกาลอย่างแน่นอนตลอดเส้นทางที่เดินลัดเลาะกลับมายังหมู่บ้านนกแก้วสีรุ้งเกาะนิ่งสนิทภายในกรงอย่างสงบเสงี่ยมดวงตากลมโตของมันกลิ้งไปมาจดจ้องมองใบหน้าของผู้ช่วยดำอย่างรู้งานราวกับว่าสามารถอ่านทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตใจมันไม่ได้ส่งเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวหรือโวยวายเหมือนนกแก้วทั่วไปแต่กลับมีท่าทีสงบเงียบเยือกเย็นและนิ่งงันจนน่าประหลาดใจท่าทีอันเยือกเย็นนี้แฝงไปด้วยรังสีลึกลับที่ชวนให้รู้สึกขนลุกสู้แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความมั่นใจของเขาลดน้อยลงไปเลยเมื่อผู้ช่วยดำเดินทางมาถึงบริเวณหน้าศาลาประชาคมศูนย์กลางหมู่บ้านประจวบเหมาะพอดีกับที่เสียงระฆังตีบอกเวลาเรียกประชุมดังขึ้นภาพเบื้องหน้าคือเหล่าบรรดาชาวบ้านโคกหนองไทรนับร้อยที่กำลังทยอยเดินเบียดเสียดกันเข้าไปในศาลาอย่างล้นหลามเพื่อรอรับฟังข่าวสารบ้านเมืองผู้ช่วยดำสูดลมหายใจเข้าลึกๆยิ้มกริ่มที่มุมปากอย่างผู้มีชัยสองมือประคองกรงนกเอาไว้อย่างทนุถนอมก่อนจะก้าวเท้าเดินเชิดหน้าฝ่าฝูงชนเข้าไปในงานประชุมเดินหลบเข้าไปหาผู้ใหญ่บุญผาดเพื่อเตรียมตัวอวดโฉมให้ชาวบ้านโคกหนองไทรได้รับรู้และภูมิใจต่อไปบรรยากาศภายในศาลาประชาคมคึกคักไปด้วยบรรดาลูกบ้านที่พากันมานั่งเรียงกันจนแน่นขนาดทุกคนต่างจับจองพื้นที่ของตนเองอย่างคุ้นเคยบริเวณที่นั่งแถวหน้าสุดยายปริกแม่ค้าขายส้มตำเจ้าเด็ดประจำหมู่บ้านกำลังนั่งโบกพัดสารในมือพัดวีคลายร้อนจนเกิดเสียงดังพรึบพรับอยู่ตลอดเวลาถัดไปไม่ไกลนักลุงคำหมอผีประจำหมู่บ้านก็นั่งหลับตาทำปากพึมพำราวกับกำลังท่องมนต์คาถาอยู่ส่วนที่นั่งแถวหลังสุดถูกยึดครองโดยแก๊งวัยรุ่นตัวแสบที่พากันก้มหน้าก้มตาแอบเล่นโทรศัพท์มือถือกันอย่างเงียบเชียบเมื่อถึงเวลาอันสมควรผู้ใหญ่บุญผาดก้าวเท้าเดินขึ้นไปบนเวทีแกเดินตรงไปที่ไมโครโฟนก่อนจะกระแอมไอเสียงดังคอกแคก2 ครั้งเสียงนั้นกึกก้องจนชาวบ้านที่กำลังส่งเสียงจอแจต่างพากันเงียบกริบลงในทันตาจากนั้นผู้ใหญ่บุญผาดก็เริ่มต้นร่ายยาวบรรยายถึงคุณงามความดีของตนเองที่ได้เสียสละเพื่อส่วนรวมมาอย่างยาวนานพร้อมทั้งกล่าวย้ำถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนที่ใสสะอาดปราศจากคำโกหกหลอกลวงโดยสิ้นเชิงและแล้วก็มาถึงจังหวะสำคัญที่ทุกคนรอคอยผู้ใหญ่บุญผาดหันไปพยักหน้าให้สัญญาณกับผู้ช่วยดำที่ยืนรออยู่ข้างเวทีผู้ช่วยดำรีบยกกรงนกปริศนาขึ้นมาวางตั้งงานไว้บนโต๊ะตรงกลางเวทีผู้ใหญ่บุญผาดจับไมโครโฟนแน่นก่อนจะประกาศด้วยน้ำเสียงดังกังวานไปทั่วศาลาว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้คือนกแก้ววิเศษจากป่าหิมพานต์มันจะมาเป็นพยานแห่งความดีงามให้แก่หมู่บ้านของเราและที่สำคัญที่สุดคือ
นกตัวนี้จะพูดออกมาแต่ความจริงอันบริสุทธิ์เท่านั้นไม่มีใครสามารถหลอกลวงมันได้สิ้นเสียงประกาศกึกก้องผู้ช่วยดำกระตุกผ้าคลุมสีแดงสดออกอย่างรวดเร็วเผยให้เห็นเจ้านกแก้วสีรุ้งที่มีขนสวยงามและเงางามเป็นประกายทันทีที่ได้รับอิสระเจ้านกแก้วก็กระพือปีกสีรุ้งของมันเบาๆ1 ครั้งภาพนั้นทำให้ชาวบ้านต่างพากันส่งเสียงฮือฮาออกมาด้วยความตื่นตาตื่นใจหลายคนถึงกับชะเง้อคอมองเพ่งเล็งด้วยความตื่นเต้นเจ้านกแก้วหันคอหมุนมองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจก่อนที่ดวงตากลมโตของมันจะหยุดนิ่งและจ้องเขม็งไปที่ใบหน้าของผู้ใหญ่บุญผาดผู้ใหญ่บุญผาดเห็นดังนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมแกได้ทีก็เชิดหน้าขึ้นสูงด้วยความภาคภูมิใจในบารมีของตนเองก่อนจะค่อยๆโน้มตัวยื่นหน้าเข้าไปใกล้กับลูกกรงเหล็กแล้วเอื้อนเอ่ยคำพูดด้วยน้ำเสียงที่ดัดให้นุ่มนวลที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตเอาเจ้านกแสนรู้เอ๋ยบัดนี้จงเปล่งเสียงบอกความจริงเกี่ยวกับตัวข้าให้ลูกบ้านทุกคนในที่นี้ได้ชื่นชมหน่อยสิว่าข้านั้นเป็นคนดีและน่าเกรงขามแค่ไหนทันทีที่ได้ยินคำถามที่ผู้ใหญ่บุญผาดส่งไปให้นกแก้ววิเศษทุกชีวิตต่างพากันกลั้นลมหายใจรอคอยอย่างใจจดใจจ่อสายตานับร้อยคู่ของลูกบ้านต่างจับจ้องไปที่กรงนกวิเศษราวกับถูกมนต์สะกดเจ้านกแก้วสีรุ้งค่อยๆยืดคออันสวยงามของมันขึ้นมันทำท่าทางกระแอมไอเลียนแบบมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนก่อนจะอ้าปากกว้างแล้วตะโกนเปล่งเสียงออกมาจนสุดเสียงของมันดังกึกก้องกังวานสะท้อนไปทั่วทุกมุมของศาลาทว่าสิ่งที่หลุดออกมาจากปากเจ้านกแก้วตัวนี้กลับไม่ใช่คำสรรเสริญความดีงามอย่างที่ผู้ใหญ่บุญผาดวาดฝันเอาไว้เลยแม้แต่น้อยผู้ใหญ่แอบงัดกระปุกออมสินเมียเอาเงินไปแทงหวยใต้ดินงวดที่แล้วแถมเมื่อวานยังแอบสอยมะม่วงสุกบ้านลุงมีมากินจนเกลี้ยงแล้วโยนเม็ดทิ้งข้ามรั้วไปหน้าบ้านคนอื่นโกหกหน้าไหว้หลังหลอกเจ้านกแก้วตะโกนแฉความลับสุดยอดออกมาเป็นฉากชนิดที่ว่าไม่มีการไว้หน้าผู้ใดทั้งสิ้นประโยคเหล่านั้นพุ่งตรงเข้าเสียบทะลุกลางอกของผู้ใหญ่บุญผาดเข้าอย่างจังทันทีที่สิ้นประโยคอันสุดแสนจะบาดลึกของเจ้านกแก้วศาลาประชาคมที่เคยเงียบกริบจนแทบจะได้ยินเสียงเข็มหล่นลงพื้นก็เกิดเสียงสูดลมหายใจเฮือกใหญ่จากบรรดาชาวบ้านที่นั่งฟังอยู่พร้อมกันโดยมิได้นัดหมายผู้ใหญ่บุญผาดผู้แสนจะน่าเกรงขามและดุดันบัดนี้ใบหน้าขาวซีดราวกับไก่ต้มขาทั้งสองข้างของแกสั่นพับรัวๆจนแทบจะยืนพยุงตัวเอาไว้ไม่อยู่ภาพลักษณ์ของผู้นำสุดเนี๊ยบผู้รักความซื่อสัตย์ได้พังทลายลงย่อยยับในชั่วพริบตาเดียวยายปริกแม่ค้าส้มตำที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดก็ทนเก็บอาการไม่ไหวเผลอหลุดขำพรืดออกมาเสียงดังลั่นศาลาทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆที่พยายามขบกรามกลั้นขำกันอยู่นั้นเริ่มหันหน้าเข้าหากันแล้วซุบซิบนินทากันอย่างสนุกปากเสียงจอแจเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆผู้ใหญ่บุญผาดถึงกับทำตัวไม่ถูกแกพยายามฝืนฉีกยิ้มแห้งๆส่งให้ชาวบ้านแล้วรีบยกมือทั้งสองข้างขึ้นปฏิเสธเพื่อแก้ตัวเป็นพันละวันแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีลูกบ้านคนไหนสนใจฟังเลยเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบกระซาบกลับยิ่งดังกระหึ่มในเสี้ยววินาทีแห่งความอับอายจนแทบจะอยากจะมุดแทรกแผ่นดินหนีผู้ใหญ่บุญผาดพยายามดิ้นรนหาทางออกเพื่อกอบกู้หน้าตาของตนเองกลับคืนมาแกหันขวับไปหาลูกน้องคนสนิทที่ยืนอยู่ข้างเวทีทันทีแกง้างแขนชี้นิ้วที่กำลังสั่นเทาไปทางผู้ช่วยดำก่อนจะรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ตะโกนลั่นศาลาเพื่อหวังจะเบี่ยงเบนความสนใจของชาวบ้านทั้งหมดเจ้านกบ้าเอ็งหยุดพูดเรื่องไร้สาระเดี๋ยวนี้หันไปดูผู้ช่วยดำเดี๋ยวนี้เลยลองพูดความจริงของมันออกมาสิคำสั่งนี้ทำให้สายตาทุกคู่หันขวับไปที่เป้าหมายใหม่ทันทีเจ้านกแก้วสีรุ้งเอียงคอรับคำสั่งของผู้ใหญ่บุญผาดอย่างรู้งานมันค่อยๆหมุนตัวภายในกรงอย่างเชื่องช้าก่อนจะหันหน้าไปจ้องเขม็งยังร่างของผู้ช่วยด
ที่บัดนี้กำลังยืนยิ้มแย่ๆอย่างคนที่ไม่รู้ชะตากรรมของตนเองเลยว่ากำลังจะต้องเผชิญกับหายนะอะไรเจ้านกแก้ววิเศษค่อยๆหรี่ดวงตากลมโตของมันลงราวกับว่ามันกำลังส่งกระแสจิตสแกนเจาะลึกเข้าไปเพื่อค้นหาความลับขั้นสุดยอดที่ชายผู้นี้ซุกเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครรู้วิกผมปลอมสั่งซื้อออนไลน์หัวล้านเถิกแต่ดันมาแกล้งทำเป็นคนผมดกดำเท่านั้นยังไม่พอแถมตอนดึกๆที่คอยบอกชาวบ้านว่าออกไปเดินตรวจตราความเรียบร้อยรอบหมู่บ้านความจริงแล้วแอบไปนอนหลับอู้กลางมุ้งนอนกรนเสียงดังน้ำลายยืดอยู่ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านไอ้คนขี้เกียจสันหลังยาวไอ้คนหลอกลวงเสียงแหลมแสบแก้วหูของมันประจานความลับของผู้ช่วยดำแบบไม่มีกั๊กทันทีที่ความลับสุดยอดถูกเปิดโปงกลางที่สาธารณะผู้ช่วยดำอยากจะวิ่งหนีออกไปให้ไกลจากสายตาชาวบ้านที่มองดูด้วยความกลัวสุดขีดสัญชาตญาณการป้องกันตัวทำให้เขายกมือทั้งสองข้างขึ้นตะครุบปกปิดหัววิกผมของตัวเองเอาไว้โดยอัตโนมัติกลัวว่าความลับที่พยายามซ่อนเร้นมานานจะหลุดปลิวไปแต่ด้วยความลุกลี้ลุกลนจนทำอะไรไม่ถูกมือที่กำลังปัดป่ายไปมาของเขาดันบังเอิญไปปัดกระแทกเข้ากับตะขอหน้ากรงนกอย่างจังซึ่งตะขอนั้นถูกล็อกเอาไว้ไม่สนิทตั้งแต่ต้นแรงกระแทกส่งผลให้ประตูเหล็กบานเล็กกระเด้งและเปิดแง้มอ้าออกภาพอาการลุกลี้ลุกลนเอามือกุมหัวของชายหนุ่มทำให้เสียงระเบิดหัวเราะจากบรรดาชาวบ้านที่นั่งอยู่ด้านล่างดังสนั่นหวั่นไหวกว่าเดิมหลายเท่าตัวเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังกึกก้องลั่นศาลาผู้ใหญ่บุญผาดที่เห็นว่าสถานการณ์ความอับอายได้ถูกโอนเอียงไปทางลูกน้องแล้วแกจึงได้ทีเตรียมด่าทอผู้ช่วยดำซ้ำเติมเพื่อหวังจะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองให้มิดชิดทว่าเหตุการณ์เบื้องหน้ากลับไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ใหญ่คาดคิดสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะพลิกผันไปสู่ความโกลาหลที่เกินกว่าใครจะควบคุมได้อีกต่อไปเมื่อเจ้านกแก้วแสนรู้เหลือบไปเห็นว่าประตูได้เปิดแง้มออกจนกว้างพอมันก็ไม่รอช้าให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเจ้านกวิเศษรีบมุดหัวลอดช่องประตูและพุ่งตัวแทรกผ่านช่องว่างนั้นออกมาอย่างรวดเร็วทันทีที่ร่างกายหลุดพ้นจากพันธนาการมันก็กางปีกสีรุ้งอันสวยงามสยายออกจนสุดความยาวก่อนจะกระพือปีกตีลมให้แรงแล้วบินทะยานพุ่งพรวดขึ้นสู่อากาศเบื้องบนบินโฉบเฉี่ยวไปมาอยู่เหนือหัวของเหล่าบรรดาชาวบ้านที่ยังคงนั่งหัวเราะกันอย่างเมามันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวปีกสีรุ้งอันสวยงามกระพือพรึบพรับเจ้านกแก้วตัวแสบบินโฉบเฉี่ยวทะยานขึ้นไปวนเวียนอยู่รอบๆคานไม้ของศาลาประชาคมอย่างเริงร่าแทนที่มันจะใช้โอกาสทองนี้รีบกระพือปีกหลบหนีออกไปสู่โลกกว้างภายนอกแต่มันกลับไม่ยอมทำเช่นนั้นเจ้านกวิเศษกลับเลือกที่จะวนเวียนอยู่ด้านในราวกับว่าภารกิจการเปิดโปงความจริงของมันยังไม่เสร็จสิ้นมันชะโงกหัวลงมาเล็งหาเป้าหมายใหม่เบื้องล่างก่อนจะตัดสินใจทิ้งตัวกลางปีกบินโฉบต่ำลงมาอย่างรวดเร็วแล้วไปเกาะหมับเข้าที่ตะแกรงพัดลมติดผนังซึ่งกำลังส่ายไปมาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ยายปริกแม่ค้าส้มตำกำลังนั่งอยู่พอดีทันทีที่กรงเล็บเกาะตะแกรงพัดลมได้มั่นคงเจ้านกแก้วก็อ้าปากตะโกนแฉความลับแข่งกับเสียงมอเตอร์พัดลมทันทีส้มตำใส่ผงชูรสครึ่งถุงน้ำปลาร้าสูตรต้มกระดูกหมูอะไรกันเอาไปให้หมูมันยังไม่กินเลยรสชาติเค็มปีจนไตพังขี้ชุเสียงแหลมปรี๊ดของนกแก้วดังก้องทะลุทะลวงยายปริกที่เมื่อครู่นี้ยังนั่งขำคนอื่นอยู่จนฟันปลอมแทบหลุดแกตกใจสุดขีดรีบยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดบังตัวเองเอาไว้ด้วยความอับอายขายขี้หน้าอย่างถึงที่สุดแทบอยากจะมุดดินหนีหายไปจากตรงนั้นให้ได้เมื่อจัดการแฉแม่ค้าส้มตำจนสิ้นลายนกแก้วก็กระพือปีกบินโฉบต่อไปอย่างรวดเร็วคราวนี้มันไปเกาะนิ่งอยู่บนขื่อไม้เหนือหัวของลุงคำหมอผีประจำหมู่บ้านเลขเด็ดเจ้าแม่กวนอิมปลอม
นั่งสุ่มหยิบเซียมซีมั่วๆตอนที่ตัวเองกำลังเมาเหล้าขาวจนหัวทิ่มที่ชาวบ้านโดนเจ้ามือหวยกินเรียบก็เพราะมั่วเลขหมอผีลวงโลกหมอผีลวงโลกสิ้นเสียงคำพิพากษาอันเฉียบขาดลุงคำถึงกับสะดุ้งสุดตัวร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวปนเขินอายแกไม่รอช้ารีบก้มหัวมุดหน้าหนีลงไปซุกซ่อนตัวอยู่ใต้เก้าอี้ตัวเก่าของแกอย่างทุลักทุเลไม่เหลือเขาโครงความขลังอีกต่อไปบรรยากาศความวุ่นวายโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วชาวบ้านที่เคยนั่งหัวเราะเยาะความลับของคนอื่นอย่างสนุกสนานบัดนี้ก็กลายเป็นความหวาดระแวงต่างคนต่างพากันก้มหน้าหงุดหงิดมองพื้นกระดานหลบเลี่ยงสายตาอันแหลมคมของเจ้านกแก้วจอมแฉกันเป็นทันละวันไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับสัตว์ปีกตัวนี้แม้แต่คนเดียวบรรยากาศภายในศาลาเต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกคนต่างสวดมนต์ภาวนาในใจขออย่าให้เจ้านกตัวแสบนี้บินมาเกาะใกล้ๆตนเองแต่ทว่าเจ้านกแก้ววิเศษตัวนี้ยังไม่หยุดความสนุกสนานของมันเพียงแค่นั้นมันค่อยๆเอียงคอกวาดสายตากลมโตที่สะท้อนแสงแวววาวมองไปรอบๆศาลาประชาคมอย่างช้าๆก่อนที่สายตาของมันจะไปสะดุดและล็อกเป้าหมายใหม่มันจ้องเขม็งไปยังมุมมืดด้านหลังสุดของห้องซึ่งบริเวณนั้นคือสถานที่สิงสถิตประจำของกลุ่มวัยรุ่นตัวแสบประจำหมู่บ้านก่อนที่มันจะพับปีกเก็บและพุ่งเหลาทะยานแหวกอากาศตรงดิ่งไปยังมุมมืดนั้นทันทีราวกับลูกธนูที่ถูกปล่อยออกมาเสียงโวยวายเริ่มดังระงมขึ้นในทันทีที่ร่างของนกแก้วสีรุ้งบินโฉบเฉี่ยวแหวกอากาศเข้าไปใกล้บริเวณมุมมืดซึ่งเป็นแหล่งกบดานของกลุ่มวัยรุ่นตัวแสบเจ้านกแสนรู้กางปีกกระพืออยู่เหนือหัวของเด็กหนุ่มเหล่านั้นก่อนจะอ้าปากส่งเสียงตะโกนแฉความลับวีรกรรมสุดแสบออกมาว่าทำรายงานบ้านเพื่อนหลอกพ่อแม่ความจริงแอบไปตั้งวงตะกร้อเดิมพันน้ำแดงกันยันสว่างแถมยังแอบจิกตังทอนยัดใส่กระเป๋ากางเกงตอนที่ไปซื้อน้ำแข็งปากซอยไอ้พวกเด็กเลี้ยงแกะประโยคสุดจี๊ดทำเอาแก๊งวัยรุ่นที่นั่งเล่นมือถือกันสบายใจถึงกับสะดุ้งหน้าถอดสีกันเป็นแถบโทรศัพท์ร่วงหล่นลงพื้นกระดานคราวนี้ศาลาประชาคมแทบจะแตกเป็นเสียงบรรดาพ่อแม่ของกลุ่มวัยรุ่นที่ได้ยินความจริงอันน่าปวดหัวต่างลุกพรวดขึ้นยืนด้วยความโมโหจัดชี้หน้าด่าตะโกนและไล่หยิกหูลูกตัวเองกันให้วุ่นวายไปหมดในขณะเดียวกันยายปริกแม่ค้าส้มตำก็หันไปเปิดศึกเถียงกับลุงคำหมอผีเรื่องการให้เลขเด็ดมั่วซั่วส่วนผู้ช่วยดำก็ยังวิ่งวุ่นพยายามกระโดดตะครุบหัววิกผมปลอมที่ปลิวไปตามลมอย่างทุลักทุเลบรรยากาศการประชุมที่เคยเงียบสงบบัดนี้ได้แปรสภาพกลายเป็นตลาดสดในตอนเช้าที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความโกลาหลวุ่นวายขั้นสูงสุดสมรภูมิความวุ่นวายที่ลูกบ้านกำลังเปิดศึกตีกันเองผู้ใหญ่บุญผาดยืนมองภาพเหตุการณ์ด้วยความตื่นตระหนกตกใจเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมชุ่มแผ่นหลังแต่สิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่หวาดกลัวที่สุดไม่ใช่ภาพการทะเลาะเบาะแว้งของชาวบ้านหากแต่เป็นภาพของเจ้านกแก้วที่ตอนนี้มันกำลังกระพือปีกบินวนกลับมามุ่งหน้าสู่เวทีอีกครั้งและในเสี้ยววินาทีนั้นเองผู้ใหญ่บุญผาดก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวแกเองยังมีความลับขั้นสุดยอดที่ปิดบังไว้อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือพฤติกรรมสุดอันน่าอับอายที่แกมักจะแอบดูละครหลังข่าวแล้วก็อินจัดจนถึงขั้นร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำมูกโป่งอยู่คนเดียวทุกคืนไม่ได้การแล้วขืนปล่อยให้ไอ้นกผีตัวนี้มันบินมาแฉเรื่องที่ข้าร้องไห้ต่อหน้าชาวบ้านข้าต้องไม่เหลือความน่าเกรงขามไม่เหลือบารมีให้ใครมาเคารพแน่ๆผู้ใหญ่บุญผาดสะบดด่าอยู่ในใจด้วยความร้อนรนแกหันซ้ายหันขวาลุกลี้ลุกลนมองหาเครื่องมือที่จะมาหยุดยั้งหายนะครั้งนี้สายตาอันลุกวาวก็พลันไปสะดุดเข้ากับไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวที่ถูกวางพิงแอบเอาไว้ที่ข้างเวทีอย่างพอดิบพอดีแกไม่รอช้าเข้าไปคว้าไม้กวาดด้ามนั้นขึ้นมากระชับไว้ในมือแน่นเพื่อใช้เป็นอาวุธผู้ใหญ่บุญผาดรวบรวมพละกำลังกระโดดลอยตัวด้วยท่าทีที่ดุดันและเกรี้ยวกราดราวกับนักรบโบราณที่กำลังจะออกศึก
ไอ้นกปีศาจออกไปจากศาลาของข้าเดี๋ยวนี้เลยนะโว้ยสิ้นเสียงคำรามผู้ใหญ่บุญผาดก็ออกตัววิ่งสับขาไล่กวดเจ้านกแก้วจอมแฉไปรอบๆศาลาอย่างไม่คิดชีวิตท่ามกลางความโกลาหลของชาวบ้านเสียงไม้กวาดทางมะพร้าวแหวกอากาศดังขวับขวับผู้ใหญ่บุญผาดออกแรงวิ่งไล่ฟาดเจ้านกแก้วจอมแฉไปทั่วทุกมุมศาลาประชาคมอย่างไม่คิดชีวิตแกวิ่งวนจนเริ่มหอบแหกเหงื่อหยดซึมจนเสื้อเปียกชุ่มเจ้านกแก้วแสนรู้เห็นท่าไม่ดีประเมินสถานการณ์แล้วว่าหากยังขืนบินวนเวียนอยู่แถวนี้ต่อไปคงไม่พ้นโดนฟาดจนปีกหักแน่แท้มันจึงตัดสินใจกระพือปีกบินโฉบหลบวิถีไม้กวาดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพุ่งตัวทะยานแหวกตรงดิ่งออกได้อย่างบุดหวิดขณะที่ร่างของนกแก้วสีรุ้งกำลังกางปีกบินทะยานสู่โลกกว้างภายนอกและกำลังจะบินลับตาหายเข้าไปในแนวป่าทึบด้านหลังหมู่บ้านมันหันขวับกลับมาตะโกนทิ้งท้ายเอาไว้เสียงนั้นดังกึกก้องและกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์รับความจริงกันไม่ได้ละสิพวกมนุษย์ปากก็บอกว่าอยากได้ความซื่อสัตย์อยากรู้ความจริงแต่พอเจอความจริงเข้าหน่อยก็ทนรับไม่ได้ขี้ขลาดที่สุดบายบายทันทีที่สิ้นเสียงตะโกนและร่างของนกแก้ววิเศษบินหายลับตาไปความเงียบกริบก็เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมศาลาประชาคมแห่งนี้อีกครั้งทว่าคราวนี้มันไม่ใช่ความเงียบที่ทุกคนเฝ้ารอคอยอย่างตื่นเต้นเหมือนในตอนแรกแต่มันกลับเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความตระหนักรู้ผู้ใหญ่บุญผาดที่บัดนี้หมดเรี่ยวแรงแกกวาดสายตามองไปรอบๆศาลาแสงสว่างแห่งปัญญาก็ได้จุดประกายขึ้นในความคิดของผู้นำผู้ใหญ่บุญผาดและชาวบ้านโคกหนองไส่ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตบนโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบและไม่มีใครเลยที่ไม่มีความลับการที่เราพยายามตั้งกฎเกณฑ์บีบคั้นหรือจงใจไปขุดคุ้ยค้นหาความลับของคนอื่นนั้นไม่ได้ช่วยให้สังคมของเราดีขึ้นเลยมีแต่จะสร้างความวุ่นวายโกลาหลสร้างความแตกแยกและนำมาซึ่งความอับอายจนพังทลายความสัมพันธ์อันดีงามให้ย่อยยับลงไปนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผู้ใหญ่บุญผาดก็ยกเลิกกฎเหล็กบ้าๆทิ้งไปจนหมดสิ้นและเลิกประกาศอวดเรื่องความซื่อสัตย์ผ่านเสียงตามสายอีกต่อไปบทเรียนจากนกแก้วสอนให้ชาวบ้านเข้าใจนิยามใหม่ว่าความซื่อสัตย์ที่แท้จริงและงดงามที่สุดไม่ใช่การตีแผ่ทุกสิ่งแต่คือการที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเรื่องราวความลับของผู้อื่นปล่อยให้แต่ละคนมีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองตราบใดที่ความลับหรือการโกหกเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพียงเท่านี้หมู่บ้านก็จะกลับมาสงบสุขและน่าอยู่ตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญครับแต่การจับผิดทุกอย่างโดยขาดความเห็นอกเห็นใจกลับสร้างความแตกแยกมากกว่าความสงบสุขบางครั้งมนต์เสน่ห์ของการอยู่ร่วมกันคือการรู้จักเว้นระยะห่างให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบและเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนั่นเองครับขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ